สวัสดีครับวันนี้มาเจอช่องแจ๋วกับจอยอีกแล้วนะครับผมพาเพื่อนๆทุกคนมารีวิวกล้องติดหน้ารถนะวันนี้นะครับเดี๋ยวผมมารีวิวตัวกล้องที่ผมตัดสินใจซื้อมาเปลี่ยนเนาะราคาก็ตอนนั้นผมได้โปรโมชั่น9 เดือน 9อยู่ที่ไม่ถึง800 บาทนะเดี๋ยวเรามาดูสเปคแล้วก็มาดูคุณภาพของภาพว่ามันเจ๋งแค่ไหนนะครับกล้องที่เราได้มาเปลี่ยนน่ะมันเป็นของ70ไมล์นะที่ผมตัดสินใจซื้อเพราะอะไรเพราะว่าคนซื้อกันเยอะแล้วก็รีวิวช่องต่างๆบอกว่ามันโอเคผมก็เลยซื้อตามนะไม่มีอะไรมากแล้วก็ผมก็ดูรีวิวหลายเจ้าแล้วล่ะตัวเนี้ยมันน่าจะตอบโจทย์เราตอบโจทย์ยังไงบ้างตอบโจทย์เรื่องราคาแล้วก็ตอบโจทย์เรื่องอะไรล่ะเรื่องคุณภาพของภาพเห็นเขารีวิวออกมาว่ามันโอเคมากนี่ครับหน้าตาของกล้องของเราวันนี้ก็จะเป็นของ70ไมล์นะครับหรือว่า70ไมล์นะครับรุ่น Dashcam 310นะครับ M310 สเปคคร่าวๆของมันก็คือ 1296p นะครับจากกล้องเดิมของเราเนี่ย G1W ตัวเนี้ย 1080p นะก็ชัดขึ้นมาจากระดับ Full HD เป็นระดับ 2K นะครับตัวนี้แล้วก็มีโหมด Parking Surveillance ก็คือคล้ายๆกับเป็นกล้องวงจรปิดเวลาจอดรถแต่ว่าตัวนี้ต้องใช้อุปกรณ์เสริมนะต้องมีอุปกรณ์เสริมที่ใช้ได้มีการสั่งงานด้วยเสียงเนาะไม่แน่ใจว่าคำสั่งเสียงที่บอกว่าบันทึกภาพบันทึกวิดีโอไม่บันทึกเสียงอะไรประมาณนี้แหละแล้วก็ที่สำคัญของทุกวันนี้ก็คือเรามีแอปที่ใช้งานนะครับแล้วก็แอปของโทรศัพท์เข้าใช้งานกล้องเพราะว่ากล้องตัวนี้มันไม่มีจอเหมือนรุ่นเดิมแล้วเนาะตัวเดิมเรายังสามารถตั้งค่าตั้งอะไรผ่านจอได้นะครับแต่ว่าตัวนี้ไม่มีแหละต้องสั่งงานผ่านการกดปุ่มพวกนี้หรือว่าก็การเข้าสั่งงานผ่านตัวแอปพลิเคชันนะครับเดี๋ยวผมจะดัมหน้าจอแอปพลิเคชันมาให้ดูคร่าวๆนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับตัวกล้องก็จะเป็นทรงกลมนะครับความยาวน่าจะประมาณ10 เซนเนาะฝั่งหนึ่งก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดนะครับตรงนี้อีกฝั่งก็จะเป็นปุ่มที่เสียบตัวไฟใช้พอร์ต Type C นะครับอีกช่องหนึ่งก็จะเป็นช่องใส่ตัว Memory Card ครับใส่ Memory Card แบบนี้ตัวเมมเนี่ยน่าจะใส่สูงสุดได้ถึง256กิกเลยนะจากกล้องเดิมของเรานี่ใส่ได้อยู่ที่ประมาณ32กิกถึง64กิกประมาณนี้แต่กล้องรุ่นใหม่ๆใส่เมมได้เยอะมากเลยนะครับทีนี้ด้านหน้ามันก็จะเป็นมีรูระบายอากาศนะครับประมาณนี้เป็นกล่องทรงกลมและมีรูเลยระบายอากาศ4รูตัวนี้น่าจะเป็นช่องของไมค์นะครับไมค์รับเสียงฝั่งนี้ก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดปุ่มคำสั่งต่างๆเนาะแล้วก็ตัวเลนส์กล้องจะอยู่ด้านหน้าเฉียงมาทางด้านขวาประมาณนี้นะครับขายึดเป็นพลาสติกนะครับพลาสติก ABS แข็งแล้วก็ตัวล็อกจะเป็นเหล็กนะตัวนี้เป็นเหล็กหรืออลูมิเนียมไม่แน่ใจอาจจะเป็นอลูมิเนียมก็ได้นะแต่เป็นโลหะนะครับตัวขายึดตัวนี้ก็เป็นโลหะเกลียวนะครับล็อกคล้ายๆล็อกของ GoPro นะครับเป็นขันล็อกตัวขายึดมันก็จะเป็น3ขาเข้ามาล็อกตรงนี้นะครับเพื่อยึดเข้ากับตัวรถเท่าที่ทดสอบการใช้งานเมื่อวานนะครับผมไปทดสอบตอนเย็นมาแล้วมันก็ภาพที่ได้ก็ดีอยู่นะนิ่งอยู่เหมือนขามันจะไม่แน่นนะแต่ว่าเวลาใช้งานจริงมันก็แน่นในระดับหนึ่งเลยนะครับมันไม่ได้โยกเยกอะไรขนาดนั้นนะภาพที่ได้มาก็ไม่สั่นถ้าเทียบกับกล้องตัวเดิมที่เป็นขายึดแบบนี้กล้องตัวนี้สั่นเยอะกว่าอีกนะครับข้อดีของกล้องรุ่นใหม่ถ้าเทียบกับรุ่นเก่าเนาะแต่เดิมเวลาเราจะเอาภาพออกเราต้องเอาเมมตัวนี้มาใส่ที่อ่านการ์ดแล้วค่อยไปโหลดลงคอมนะครับปัญหาก็คือเวลาเราไม่มีคอมใช้ที่หน้างานเราจะโหลดภาพยากนะครับแล้วกล้องรุ่นใหม่ๆเขาก็เห็นจุดบอดตรงนี้เขาก็เลยทำแอปออกมาให้เราใช้งานไม่จำเป็นต้องถอดการ์ดออกจากตัวกล้องนะครับเราก็ใช้แอปในการดึงข้อมูลเลยนะครับถ่ายตัวชื่
ชื่อม Wi-Fi Hotspot เข้ามาเครื่องนี้แล้วก็ทำการดูภาพดูอะไรได้เลยแล้วก็โหลดเอาพวกวิดีโอไปใช้งานได้เลยเนาะพูดง่ายๆขอแค่มีเครื่องมือถือที่เชื่อมต่อ Wi-Fi ได้แล้วก็มีแอปมันก็ใช้งานได้แล้วนะครับพอเราเสียบไฟแล้วก็มันก็จะมีเสียงเตือนการบันทึกแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองต่อไฟเข้าไปใหม่นะครับทีนี้เหมือนเราสตาร์ทเครื่องเปิดกุญแจนะครับไฟก็จะขึ้นสีแดงประมาณนี้โอเคนี่ก็คือเสียงสัญญาณที่บอกว่าเครื่องมันทำการบันทึกเรียบร้อยแล้วนะครับทำการบันทึกข้อมูลอยู่เนาะนี่นะครับไฟก็จะขึ้นสีเขียวประมาณนี้เนื่องจากมันไม่มีจอแสดงผลบอกเนาะมันก็ต้องสังเกตไฟจากจุดนี้นะครับถ้าคนขับมองจะเห็นไฟตัวนี้อยู่เพราะว่าเวลาติดตั้งจริงคนขับจะอยู่ฝั่งนี้นะครับฝั่งขวาของกล้องมันก็จะมองไม่เห็นไฟตัวนี้เนาะเพราะว่ากล้องน่าจะออกแบบโดยพวงมาลัยที่อยู่ฝั่งซ้ายมันก็จะมองเห็นแบบนี้นี่คือจุดบอดของมันเนาะแต่ว่าเราสามารถสังเกตผ่านช่องรูเล็กๆตรงนี้มองไปเห็นไฟสีเขียวที่มันกำลังทำงานอยู่ได้นะครับจุดสังเกตที่เราเวลาเราขับรถก็ดูว่ากล้องมันทำงานหรือเปล่าเราก็สังเกตที่รูเล็กๆเนี่ยไม่แน่ใจว่ากล้องเห็นไหมเนี่ยมันจะมีไฟเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับเวลาเราขับรถเราจะมองผ่านช่องตัวนี้มันจะเห็นไฟเขียวทำงานอยู่นะครับก็แสดงว่ากล้องเราทำงานอยู่อะไรประมาณนี้นะครับเนื่องจากกล้องมันไม่มีจอเนาะมันก็จะใช้การสั่งงานผ่านแอปหรือว่าสั่งงานผ่านตัวปุ่มเนี่ยปุ่มเขียวๆเนี่ยนะครับคำสั่งมันก็จะถ้ากล้องมันปิดอยู่กด1ครั้งคือการเปิดอุปกรณ์นะครับถ้ากล้องมันเปิดแล้วมีไฟขึ้นเขียวๆแบบนี้แล้วนะครับกดค้าง3วิคือการปิดอุปกรณ์นะครับกดค้าง3วิเนี่ยปิดอุปกรณ์นะครับ1 2 3นี่คือปิดอุปกรณ์นะครับลองกด1ครั้งนี่นะครับกด1ครั้งคือการเปิดอุปกรณ์นะครับถ้ากล้องมันปิดอยู่ Hotspot Wi-Fi ปิดอยู่โอเคคำสั่งก็เป็นภาษาไทยเนาะกด4ครั้งติดต่อกันนี่เป็นการฟอร์แมตหน่วยความจำนะครับกด5ครั้งติดกันเป็นการรีเซ็ตการตั้งค่าโรงงานนะครับกดค้างไว้15วินาทีกรณีที่เครื่องมันมีปัญหาเราเป็นการบังคับการรีสตาร์ทนะครับสมมุติเครื่องมันแฮงก์มันอะไรเรากดค้างไว้15วิเลยนะครับแล้วก็การเชื่อมต่อ Hotspot ครั้งแรกกับมือถือเราเนาะเราให้เรามากดตอบรับด้วยการกด1ครั้งนะครับพอเรากดเชื่อมต่อด้วยแอปเนี่ยมันจะให้เรากดที่ตัวปุ่มเนี่ย1ครั้งเพื่ออนุญาตการเชื่อมต่อนะครับนี่ใครที่ลงแอปใหม่อย่าลืมฟังก์ชันการกดเพื่อตอบรับจากมือถือด้วยนะเรากดเชื่อมต่อจากมือถือมามันต้องกดยืนยันที่อุปกรณ์ด้วย1ครั้งนะครับเนี่ยก็จะมีลิงก์พวกดาวน์โหลดแอปอะไรต่างๆนี่ชื่อ Hotspot มันก็จะเป็น70 ไมล์ M310 แล้วก็ตัวท้ายก็จะเป็นรหัสของชื่อกล้องของเรานะครับรหัสผ่านขั้นต้นนะครับรหัสผ่านตัวนี้อย่าลืมนะครับใครมีกล้องก็คือ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับรหัสผ่านของ Hotspot เวลาเราเชื่อมต่อเข้าไปนะครับผมพามาดูคำสั่งการสั่งงานด้วยเสียงนะ เมื่อกี้เราลองสั่งภาษาไทยแล้วมันไม่ทำงานนะมันเป็นคำสั่งภาษาอังกฤษนะครับก็ take photo อะไรประมาณนี้lock the video turn on audio การบันทึกเสียงเปิดอยู่ turn off audio การบันทึกเสียงปิดอยู่ turn on audio การบันทึกเสียงเปิดอยู่ turn on hotspot Hotspot Wi-Fi เปิดอยู่ turn off hotspot Hotspot Wi-Fi ปิดอยู่ turn on hotspot Hotspot Wi-Fi เปิดอยู่คำสั่งก็จะประมาณนี้แต่สั่งเป็นภาษาอังกฤษเนาะตอนแรกผมสั่งเป็นภาษาไทยมันไม่ทำงานนะครับสมมุติเราสั่งว่า take photo ก็คือ dashcam จะถ่ายรูปแล้วบันทึกลงในอัลบั้มนะครับ
ข้อควรระวังอีกตัวหนึ่งนะครับเกี่ยวกับพวกหน่วยความจำโปรดใช้ Memory Card ความจุระหว่าง16กิกถึง256กิกและมีอัตราความเร็วคลาส10 U1 ขึ้นไปนะครับอย่าลืมนะครับต้องเป็นคลาส10 U1 ขึ้นไปสำหรับการติดตั้งผมก็จะติดตั้งอยู่บริเวณประมาณนี้นะครับมันก็จะมีตัวแผ่นให้เราแปะกับพวกกระจกมารองชั้นหนึ่งแล้วก็เป็นแผ่นกาวเหนียวๆมาแปะตรงนี้นะครับจากนั้นเราก็จะหมุนล็อกนะครับหน้าตากล้องมันก็จะเป็นกล่องกลมๆแบบนี้นะครับสำหรับฝั่งนี้ก็จะเป็นจุดที่เราใส่ตัว SD card นะครับ micro SD เป็น memory นะแล้วก็ช่องเสียบสายไฟมันจะเป็นไฟเลี้ยงชนิด Type C นะครับนี่ครับตัวอะแดปเตอร์แปลงไฟมันก็จะเป็นประมาณนี้นะเสียบกับที่จุดบุหรี่ในรถยนต์เนาะแล้วก็แปลงออกมาเป็นตัวช่อง USB Type A 5 โวลต์2 แอมป์นะครับก็เวลาใช้งานเราก็เสียบเข้าไปแบบนี้กับที่จุดบุหรี่นะครับเสร็จแล้วเราก็เสียบ USB เข้าไปแบบนี้การเดินไฟก็เดินหลบเข้าไปตามช่องประมาณนี้นะครับหลบเข้าไปแล้วก็ขึ้นคานเสา A ขึ้นมาแล้วก็ซ่อนสายมาตรงนี้แล้วก็มาโผล่ออกตรงนี้นะครับก็จะออกประมาณนี้สำหรับภาพที่ได้มาเมื่อวานเนี่ยเนาะผมขับไปตอนประมาณ5 โมงกว่านะครับออกหมู่บ้านไปลองขับบนเส้นลำลูกกาคลอง4นะครับพวกภาพที่ได้ก็ผมว่าถือว่าโอเคนะใช้เป็นหลักฐานในการเวลาเกิดเหตุต่างๆก็เป็นภาพหลักฐานที่ใช้ได้เลยนะถ้าเราโหลดออกจากกล้องจากเมมโดยตรงไม่ใช่การไปถ่ายหน้าจออีกทีนะส่วนใหญ่ภาพที่ได้ไม่ใช่การโหลดออกจากกล้องเนาะเท่าที่เราเห็นจากโซเชียลอะไรต่างๆเวลาเกิดเหตุมันจะเป็นการไปถ่ายหน้าจอของตำรวจอีกทีมันก็เลยไม่ค่อยชัดนะแต่ภาพเอาจริงๆแล้วเครื่องกล้องตัวเก่าของเราก็ภาพก็ใช้ได้อยู่นะลองเอามาเทียบกันตัว 1080p ในปัจจุบันเนี่ยผมว่ายังสามารถใช้เป็นหลักฐานได้นะครับถ้าเกิดเหตุอะไรต่างๆถ้าใครมีกล้องที่เป็น 1080p อยู่แล้วสภาพมันไม่ได้ยับเยินแบบนี้ผมว่ายังไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนมาใช้กล้องที่เป็น 2K ก็ได้นะแต่ก่อนผมซื้อตัวนี้ก็แพงอยู่นะเกือบ 2,000 เลยนะรวมเมมแต่ทุกวันนี้มาราคามันถูกลงมากเลยนะเหลือไม่ถึงพันอ่ะผมซื้อช่วงโปรโมชั่นเหลืออยู่800 บาทเอง790 กว่าบาทไม่ถึง800ด้วยนะครับสามารถใส่เมมโมรี่ได้ถึง256กิกนะจากเดิมเราใส่สูงสุดแค่32กิกเนี่ยครับแต่ว่าผมใช้มายาวนานมากผมเปลี่ยนแบตมา 3-4 รอบแล้วสภาพยับเยินมากเลยนะครับแต่ว่าพวกภาพที่ได้ยังดีอยู่นะลองมาเทียบกันเป็นช็อตต่อช็อตลองตรงเส้นลำลูกกาแถบตรงโรงพยาบาลศิลปแพทย์ตรงเนี้ยภาพที่เอามาเทียบกันมันก็ไม่ได้แบบจะคมชัดต่างกันจนเวอร์วังอะไรประมาณนั้นพวกรายละเอียดต่างๆที่เป็นทะเบียนถ้าเป็นเวลากลางวันมันก็สามารถจับภาพได้เป็นหลักฐานได้นะตัวนี้แล้วก็กล้องตัวใหม่มันก็อย่างที่ว่าแหละเทคโนโลยีมันต่างกันทั้ง10 กว่าปีนะตอนนี้มันก็ชัดกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะชัดกว่าประมาณ 1.5 เท่านะครับหรือว่าถ้าใครพอมีกำลังทรัพย์มากเกินพันขึ้นไปเรียนระดับ 2,000 กลางๆถึง 4-5,000 ประมาณนี้ก็ไปเล่นกล้องที่เป็นคุณภาพ 4K เลยดีกว่ามันก็อาจจะได้ภาพที่ชัดเจนแล้วก็เพื่อเอามาทำพวกคอนเทนต์ได้เลยนะเวลาใครเป็นสายคอนเทนต์นะครับใช้กล้องหน้ารถเรานี่แหละขี่รถแล้วก็จับภาพด้วยตัวกล้องหน้ารถแล้วก็เอามาตัดต่อเป็นคลิปวิดีโอก็ยังได้เลยนะเดี๋ยวผมจะลองใส่ภาพที่เป็นกลางคืนมุมกลางคืนให้ทุกคนดูนะครับว่าโอเคไหมนะครับแต่สำหรับผมในอะไรล่ะราคาที่กล้องราคาที่ไม่เกิน 1,000 บาทผมว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่เพื่อนๆ
ลองเอาไปใช้กับรถของเราได้นะครับถ้าใครยังไม่มีตัวกล้องใช้งานก็ตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งตัวเลือกหนึ่งที่คุ้มค่าในรุ่นที่เป็นแบบเริ่มต้นเนาะแล้วก็มันก็ยังมีอีกหลายแบรนด์นะครับที่เล่นราคานี้ในตลาดอย่างพวกดีๆไปอะไรพวกประมาณนี้หรือว่า70ไมล์นี่ก็เป็นอีกเจ้าตลาดตัวหนึ่งที่มาเล่นเรื่องกล้องติดรถยนต์นะครับมีอีกหลายรุ่นนะครับเป็นระดับราคาสูงขึ้นเพื่อนๆก็ไปเลือกดูตามกำลังทรัพย์ของตัวเองแล้วก็เอามาใช้งานได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการรีวิวคร่าวๆประมาณนี้สำหรับใครที่ต้องการข้อมูลลึกๆก็สอบถามพูดคุยกันได้นะครับพวกกล้องผมก็พอมีความรู้อยู่บ้างนะครับเดี๋ยวมาแชร์กันอีกทีว่าเรามีรถรุ่นนี้มีอะไรล่ะพวกอุปกรณ์ประมาณนี้เราเคยใช้รุ่นไหนมาบ้างเราประทับใจรุ่นไหนก็มาแชร์มาช่วยให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับเพื่อนๆทุกคนที่กำลังหากล้องติดหน้ารถยนต์อยู่นะครับเพื่อที่จะได้เป็นข้อมูลช่วยตัดสินใจว่าตัวไหนมันดีไม่ดีอะไรประมาณนี้เราก็จะได้ความรู้ไปด้วยเนาะบางทีเราไม่ได้มีความรู้เชิงลึกกับมันมากๆนะสับแสงเฉพาะบางอย่างเราก็ไม่รู้หลายๆคนที่มีความรู้มากเรามาแชร์กันก็จะได้เห็นมุมมองที่แตกต่างเพิ่มขึ้นไปนะครับโอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะไว้เจอกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังใจที่มอบให้ช่องแจ๋วกับจ่อยของเราตลอดมานะครับหวังว่าเราจะอยู่กันอย่างนี้ไปตลอดเนาะขอบคุณทุกการสนับสนุนทุกแรงใจนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ